Google Flood Hub ทำนายน้ำท่วมด้วย AI คาดการณ์ล่วงหน้าได้ 7 วัน โดยใช้ 2 โมเดลมาเพื่อประมวลผลร่วมกัน คือ 1. แบบจำลองอุทกวิทยา คาดการณ์ปริมาณน้ำที่ไหลในแม่น้ำ 2. แบบจำลองน้ำท่วม คาดการณ์พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบ และคาดการณ์ว่าระดับน้ำจะสูงแค่ไหน หลังจากนั้นจะถูกนำไปแสดงผลการคาดการณ์น้ำท่วมบน Google Search Google Maps และการแจ้งเตือนบนระบบปฏิบัติการ Android วิธีการใช้งานแบบง่ายๆ โดยผู้ใช้สังเกตไอคอนพินสีต่างๆบนแผนที่ เช่น พินสีแดงเข้มแสดงว่าอันตรายมาก หากคลิกที่พินจะแสดงข้อมูลเพิ่มเติมว่าน้ำท่วมสูงแค่ไหน ปัจจุบันเป็นอย่างไร และปริมาณน้ำในอนาคต ในตอนนี้ Google Flood Hub ครอบคลุมข้อมูลลุ่มแม่น้ำ 80 ประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วยครับ